ไปไหนวะเขาบอกว่าโรงงานในแมปเนี่ยที่ในแผนที่จารึกไว้นะบอกว่าเนี่ยเมืองมันจะอยู่ตรงอ๋อนี่ไงขวาละซ้ายล่างสินะไม่ใช่ขวาล่างนั่นมันเคี้ยอะไรวะนั่นน่ะไม่เป็นไรเราอยู่ในโหมดเคียร์ทีเฮ้ยเคี้ยอะไรวะแม่งโง่กุลปล่อยขึ้นพลังหน่อยวะโอเคเราถึงแล้วทำไมในแมปมันเหมือนไม่ถึงทีวะแล้วทำไมในโลกจริงกูถึงแล้ววะไหนวะเจสันไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยอุ้ยเหี้ยมีจริงด้วยไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยแล้วโอ้เจสันแม่งโคตรเยอะโอ้โหนี่น่าจะเป็นบอสสินะอ้าวมองกูรีบไปดีกว่าต้องรีบเข้าไปในหมู่บ้านกูเด็กแอปเปิลแป๊บโอ้โหเยี่ยนี่ก็เจสันเรามาถึงหมู่บ้านแล้วคุณวิลเลเจอร์ครับกูขออยู่ด้วยก่อนชีวิตจะอ่อนล้าเชี่ยอะไรเนี่ยโอเคนะครับสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับอยู่กับผมกฤษซ่าบ้าเกมมิ่งนะครับโอเคช่วงนี้ก็น่าจะได้กลับมาลงคลิปบ้างแล้วล่ะครับเพราะว่าเริ่มว่างแล้วนะการบ้านเริ่มน้อยมั้งนะเดี๋ยวนะมึงขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยเอฟเฟกต์แบบนี้มันต้องมาไหนอะทำไมไม่มาโอเคมาแล้วโอเคเป็นเฮียอะไรกันมันมาได้ยังไงวะกูก็งงนะไอ้ศาสตร์โอเควันนี้เราจะมารีวิวแอดออนเจสันนั่นเองครับเจสันอีหีไม่ใช่วอยีไม่ใช่ถูกแล้วไอ้เพื่อนนะครับเราก็จะมีตัวอย่างให้อยู่2เดี๋ยว ตัว จะเปิดเพลงให้มึงเองนะก็มันอาจจะ3ลุยมึงคิดอะไรอยู่เนี่ยโอเคผมมีความรู้สึกว่าต้องตัดคลิปแล้วครับกดตัดคลิปแป๊บโอเคนะครับผมเอ้ยมันสู้กันด้วยเฮ้ยผมก็ไม่มีเรื่องอะไรมากครับโอ้ยโอดจัดผีทะเลเจสันฆ่ากันเองด้วยไม่น่าเชื่อก็มดนี้เนี่ยเจสันก็จะมีหลายร่างครับนี่น่าจะเป็นร่างนี่น่าจะเป็นภาคอวกาศมั้งนะหน้าเหมือนหุ่นยนต์เลยนะส่วนนี้น่าจะเป็นภาคทั่วไปนะอันนี้น่าจะเป็นบอสใหญ่นะเห็นไอ้นั่นอาวุธลับมันใหญ่ดีนะไล่เหี้ยนี่เป็นอะไรเนี่ยมันไปตีลูกปั้นเจสันมึงเห็นแค่หน้าเจสันมึงก็ตีแล้วเหรอหน้ายีว่ะก็ผมก็ต้องขอกำจัดมันซะก่อนนะครับเอกช็อตเอกมึงไม่เอาแล้วนะครับก่อนรีวิวแล้วของเชียร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยครับเอาแล้วครับเอาแล้วตอนนี้เหมือนเจสันแต่ละฝั่งมันจะได้เปรียบซึ่งกันและกันครับโหดาบแม่งโคตรยาวเลยว่ะนี่มันพลังจิตของดาร์คเวเดอร์นี่นะกระโดดโลดเต้นกันทำไมวะอ๋อพักลบกันใช่ไหมโอเคนะครับเขาพักลบกันแล้วนะครับเราก็จะมารีวิวบ้างนะครับว่ามีอาวุธหรือว่าอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะมีนี่ครับจะมีดาบหินนะครับดาบทองนะครับดาบหินก็จะเป็นเหมือนที่เจสันดาบทองก็จะเป็นเหมือนเจสันสักภาคนึงที่มันถืออันนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ช่างมันเถอะนะครับอย่างที่สองเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของหัวไอซอมบี้เนี่ยหัวซอมบี้นะก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นเจสันนะก็
แล้วก็ยานมันก็เป็น ผมก็จะดูก่อนนะว่ามันจะเปลี่ยนไหมนะเพราะว่าหลุดปุ๊บก็เอามารีวิวปั๊บเลยนะครับก็ได้ศึกษามานิดหน่อยนะว่ามันมีเจสันมีกี่ตัวนะครับโอเคเราจะมาสร้างกันโอเคครับโอ้โหมันมีการไฟกันแล้วสโนว์โกเลมอยากตายเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูไอรอนโกเลมนะครับไอรอนโกเลมก็ยังเหมือนเดิมนะครับโอเคไอรอนโกเลมเหมือนเดิมนะวิเทอร์เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับโอ้โหขึ้นหลังคาบ้านเลยเอาอะไรไงทำไมมันอึดจังวะโอเคเรามารีวิวกันต่อไม่ต้องมาสนใจมันนี่ก็เป็นสปาวซอมบี้นะครับแล้วซอมบี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเจสันไปแล้วนะครับเพราะว่าผมลงเอดออนนะครับโอเคเราจะมาเริ่มรีวิวเอดออนกันเลยนะครับไออาวุธพวกนี้เอาไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาไอตัวที่แบบว่ามันน่าจะใช่เจสันนะครับเดี๋ยวผมก็หาแป๊บนะครับวิเทอร์นี่นะครับฮักไอ้นี่เป็นไหมแม่มดอยากลองมากเลยแม่มด ไม่เป็นนะแม่มดไม่เป็นนะคิปเปอร์ก็ไม่เป็นนะ One they โอ fear. เคผมก็สันนิษฐาน In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn. ตายเอ้ยคิปเปอร์ก็ยังชั่วโมงนึกความแรงของมันที่ทำลายคิปเปอร์ได้ภายใน2 หมัดโดยที่คิปเปอร์ยังไม่ทันทำอะไรอ้าวกูลืมตายแล้วเลยเร็วมากโอเคเรามารีวิวกันต่อดีกว่าผมนอกเรื่อง2 รอบแล้วนะโอเคตัวนี้ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะตัวนี้ก็คือสเตรนะน่าจะไม่ใช่นะนั่นไงไม่ใช่แต่ธนูมันบั๊กนะครับเอาเลยครับวิ่งไปแล้วครับลึบเอาเลยครับผมรู้สึกว่าธนูเนี่ยจะได้เปรียบนะโอเคมาที่เจสันขั้นสุดยอดเลยนะครับนี่ครับสุดยอดไหมล่ะมีอาวุธลับยอดอวัยวะเพศเป็นอาวุธนะไม่ใช่นะเอาบวกกันนี่แหละยังไม่ทันทำอะไรเอ้ยมันฆ่าได้เลยโอ้โอเคช่างมันเถอะนะโอเคเรามารีวิวตัวต่อไปนั่นคือพิกแมนเนี่ยพิกแมนเนี่ยโอ้พิกแมนก็จะเป็นไอ้นี่นะครับไอเจสันอะไรวะเขาเรียกว่าไอก่อนที่มันจะเป็นมาแบบเจสันใส่หน้ากากออกกี้นะครับมันก็จะเป็นเจสันใส่แบบเป็นถุงไม่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละครับแล้วก็ใส่ชุดคนทำฟาร์มนะอันนี้เราจะเป็นชุดไออาวุธเกี่ยวกับฟาร์มก็ไอ้นี่ก็ไม่เข้าพวกนะคือไปตีคนอื่นนะร้อยคนอื่นมาตีคนอื่นนะร้อยคนอื่นมาตีมันมากกว่านะใช่ไหมอ๋อไอ้นี่ก็ไม่ตีนะแล้วถ้าไอ้นี่ไอ้นี่มาตีนะตืบเลยแล้วกันเราจะมาดูความอึดกันนะครับโอเคไอ้เขาตีกันไปนะครับมันดูตัวสุดท้ายครับตัวที่น่าจะใช่นะครับว้าหรือว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นไอ้ตัวอะไรวะร่างไหนวะเนี่ยร่างไหนวะเนี่ยก็เจสันในแอดออนนี้ก็จะมีอยู่แค่4 ร่างครับเดี๋ยวเราจะมาแอนนาลินดีกว่านะเราจะให้มาเห็นแบบชัดๆแม่มันไปไหนเลยนะโอเคเดี๋ยวผมสร้างแป๊บนะโอเคนี่ก็คือตัวที่1นะครับเจสันล่างปกตินะครับไม่ใช่ปกตินี่เข้าขั้นข้างสุดยอดแล้วสิโอเคนะครับตัวที่2ก็จะเป็นเดี๋ยวผม One they fear. In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn. ฟันตามแบบนี้ดีกว่านะนี่คือเจสันล่างปกตินะครับเดี๋ยวผมค่อยมาอุดรูนะไม่เป็นไรนี่คือเจสันล่างซุปเปอร์ไซย่านะน่าจะเป็นล่างในอวกาศนะก็ตัวที่3นะครับก็จะเป็นซอมบี้นี่นะครับก็จะเป็นซอมบี้ล่างหัวแดงนะมาดูล่างไหนนะภาคไหนก็ไม่รู้ครับ
ส่วนตัวที่สี่เนี่ยก็จะดูน่ากลัวหน่อยครับก็จะเป็นสันล่างที่แบบยังไม่ก่อนที่จะใส่หน้ากากนะครับก่อนที่จะใส่หน้ากากนั่นคือเป็นภาคแรกหรือว่าไม่ก็ภาคสองเนี่ยครับไม่ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็นะครับก็การรีวิวก็หมดแล้วนะมีแค่4ตัวแอดออนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็ทุกคนครับผมอยากจะขอท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าในที่แบบมันไม่มีใครรู้ตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าแล้วกันนะครับโอเคขอวางบล็อกก่อนนะโอเคนะครับแป๊บหนึ่งครับขอทำตัวให้เป็นบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะผมก็มีอะไรจะมาบอกนะครับก็เราก็รู้กันแค่ผมแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับก็ผมมีอะไรจะบอกบางอย่างนะครับก็บอกกันลับๆนะครับรู้กันแค่นี้นะครับช้อปปิ้งออนไลน์ที่ช้อปปี้เขาส่งฟรีทั่วไทยเฮ้What the fuck อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามแล้วกดแชร์ด้วยนะครับรู้กันแค่นี้นะอย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวเขารู้เอาอันตรายนะครับอย่าไปบอกใครนะรู้กันแค่นี้ช้อปปิ้งออนไลน์ที่ช้อปปี้เขาส่งฟรีทั่วไทยครับ